บิโก้อยู่ตอนนี้ครับนี่อีกทีมงานหนึ่งครับงานขุดสระครับมีแต่รถสวยๆเลยครับวันนี้นี่ครับมาหลายคันเลยครับนี่ดูลายสวยๆทั้งนั้นเลยครับเป็นทีมใหม่ครับนี่เพิ่งได้ทายยังไม่ทราบว่าทีมไหนครับรู้สึกว่ารถมีแต่คันใหม่ๆสวยๆโกเบลโก้ครับรออีกแบบถอยมาแล้วครับทีมงานน่าจะไทยเจริญครับสอบถามเมื่อสักครู่งานขุดสระตอนนี้ก็น่าจะเกือบเสร็จแล้วครับก็ระบายไปเรื่อยๆสักครู่ก็ไปแล้ว2 คันครับขึ้นมาได้เห็นขุดคันเดียวเองครับก็ปรับผิวทางก่อนครับให้แน่นครับพวกยางงานอะไรครับอ๋อ10 ล้อวิ่งออกเท้าครับไปถ่ายยังเขาไปเอาดินอยู่ครับถามเขาว่าไปยังไงมาเก็บตรงนี้ครับตามไปนะครับผมสักครู่เดี๋ยวจะไปพาไปดูที่ถมดินครับสวยๆมาจอดใกล้ไปโค้งดินแน่นยังครับยิ้มโอ้ครับเดินทางอีกรอบครับย่ำอัดดินอยู่ครับเดี๋ยวสักครู่ก็น่าจะได้ตักแล้วครับได้เห็นรถสวยๆของทีมนี้แต่ละคันครับ
ติดสติ๊กเกอร์ทีมงานไทยเจริญครับน่าจะทีมงานต้นไทยเจริญนี่ก็เพิ่งได้ถ่ายเหมือนกันครับผมครั้งแรกที่ได้ถ่ายทีมนี้ครับนี่มาคันนี้ก็หล่อเลยครับลายไฟครับจัดว่าเด็กครับวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับสระนี้ฝีมือครับยังครับยังไม่ขุดครับตักแล้วครับดูการตักของทีมนี้บ้างครับเป็นยังไงกูรูจะรู้ครับน่าจะรถสวยดีครับมาทุกสีฝั่งนู้นสีเขียวมาเลยด้วยคันแดงครับไม่เน้นยี่ห้อครับเน้นเรียกรถเรียกสีเอาครับมาเยอะกันเลยทีเดียวสีสวยๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้น่าจะวิ่งหลายคันครับนะมาต่อคิวกันเยอะเลยครับมาจากเกาะเพชร7 สีครับทีมนี้แดงม่วงเขียวเงินมาเยอะเลยครับด้านนี้บ้างครับแต่งขอบแป๊บนึงครับ
ลงานของทีมงานไทยเจริญครับในติดต่อได้ครับในงานทีมงานไทยเจริญครับในฝากกดติดตาม subscribe ฝากรับชมด้วยนะครับ